รักหรือเสน่หานิยายรักเรื่องสั้นโดยบัวรินทร์บรรยายเสียงโดยบัวรินทร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะบทที่2หัวมาแล้วนางยิ้มรับอย่างดีใจอริชาหน้าซีดเป็นไก่ต้มทำหน้าไม่ถูกเมื่อต้องมาเจอหน้ากับบุรุษที่ตนเองเพิ่งนินทาเขาอยู่หยกๆเมื่อครู่นี้เองช่างน่าอับอายเหลือเกินอยากแทรกแผ่นดินหนีอริชาชาว่าไปทั้งตัวแข็งเกร็งไม่กล้าแม้แต่จะหายใจยินดีต้อนรับสู่เกาะกลางตะวันอริชากลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอสีหน้าคงตลกพิลึกถูกจับได้ว่ากำลังนินทาเขาท่าทางคุณจะชื่นชมมากถึงขนาดพูดไม่หยุดเลยนะคุณอริชาเพิ่งเห็นหน้าเขาชัดๆเมื่อเขายืนใกล้แสงไฟจากตะเกียงโคมเห็นเงาเข้มจัดบนใบหน้าเข้มคล้ำนั้นก็ยิ่งประสาทผวาฉันหล่อนพูดไม่ออกขอบคุณนางที่พูดแทรกขึ้นมาในหัวกลับมืดจังนะคะได้ปลามาเยอะไหมคะอริชาเห็นประกายจ้าวับแสดงความชื่นชมในดวงตาหญิงสาวก็รู้ว่านางชื่นชมนายของตนเองมากขนาดไหนไม่แปลกใจเลยที่นางจะมองไม่เห็นข้อเสียของผู้ชายคนนี้ มองข้ามความเป็นฆาตกรในตัวเขาได้ยังไงอริชาก็ยังปักใจเชื่อว่าผู้ชายคนนี้คือฆาตกรแต่อริชาจะไม่ยอมเป็นเหยื่อฆาตกรรมของเขาหรอกหล่อนตั้งใจจะมากระชากหน้ากากผู้ชายคนนี้ให้คนทั้งโลกรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ชอบฆ่าผู้หญิงแต่ก็ไม่ลืมว่าตนเองมาที่นี่เพื่อมาปลดหนี้พี่สะใภ้ของตนเองยืมเงินเข้ามาถ่ายถอนบ้านคืนอริชามาที่นี่แทนพี่สะใภ้ไม่อาจทนเห็นสภาพครอบครัวพี่ชายต้องล่มสลายลงจึงยอมสละตัวมาทั้งยังตั้งใจแน่วแน่ว่าจะมาจับโจรให้ได้เพราะหนึ่งในบรรดาผู้หญิงที่ตายไปเป็นพี่สาวเพื่อนของอริชาเองตอนนั้นเพื่อนอริชาต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยครอบครัวขาดเสาหลักไม่มีใครส่งเสียผู้ชายคนนี้ทำลายชีวิตคนอื่นโดยไม่รู้ตัวไม่รู้กี่คนต่อกี่คนอริชายังจำวันที่ปวริศต้องลาออกไปได้ปวริศถึงกับร่ำไห้ทุกคนพากันเสียดายเด็กเรียนดีเรียบร้อยอย่างปวริศแต่ไม่อาจช่วยอะไรได้พี่สาวของปวริศเป็นคนสวยมีอาชีพเป็นนางแบบแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกติดต่อให้มาขายบริการให้ในพริตที่เกาะแห่งนี้ด้วยเงินจำนวนสูงมากพอที่จะดึงดูดใจนางแบบหน้าตาสวยให้ยอมพลีกายแลกเงินแต่สุดท้ายก็กลายเป็นศพลอยกลางทะเลจากไปจากเกาะเพียง2 วันเท่านั้นอริชายอมรับว่ากลัวแต่ความท้าทายทำให้อริชาอยากที่จะมาค้นหาความจริงด้วยตัวเองบวกกับความจำเป็นที่ยากจะหลีกเลี่ยงแม้ว่าพี่สะใภ้ของอริชาจะยอมใช้หนี้เองแต่อริชาสงสารพี่ชายรู้ว่าในนั่นตั้งใจจะเอาเมียของพี่ชายเขาแลกกับการปลดหนี้แค่นี้มองก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ใจร้ายแค่ไหนจากใจร้ายแล้วเขายังขาดคุณธรรมไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลยขนาดเอาเมียคนอื่นมาใช้หนี้ได้อริชารอบมองเขาขณะที่เขาหันมาพูดกับนางได้เยอะอยู่ที่บ้านพ่อเราน่ะยังไม่ต้องทำอะไรหรอกนะไปนอนเถอะพรุ่งนี้ค่อยทำนางยิ้มตาใสจ้านายจะกินข้าวเลยไหมจ๊ะนางจะได้อุ่นให้ไม่ต้องฉันกินมาแล้วไปหาพ่อเถอะพ่อเราเขาบ่นปวดเมื่อยอยากให้เราไปนวดให้มึงจ้า
นางกุลีกุจอไปทำตามที่เขาสั่งทันที เหมือนเด็กว่าง่ายเขาพูดอะไรก็เชื่อพอเด็กนางไปแล้วอริชาก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังกับเขาก็ชักประสาทเสียหล่อนกลืนน้ำลายลงคออย่างตกประวันหน้าคมเข้มจ้องอริชาเขม็งมีอะไรสงสัยอยากถามก็ถามมาสิรองผมตอบคำถามได้ดีกว่านางแน่คำถามของเขาทำให้อริชากระพริบตาทีๆถอยหลังหนีเขาตั้งท่าเตรียมตัววิ่งทันทีที่เขาเข้ามาตะคุบแต่เขาก็เฉยว่าไงฉันถ้ายังคิดไม่ออกวันหลังจะมาถามใหม่ผมตอบข้อข้องใจได้เสมอให้เข้าใจตามนี้นะอริชานิ่งขึงหัวใจตกไปกองอยู่ที่ตาตุ่มด้วยความหวาดผวาผู้ชายคนนี้ร้ายไม่ใช่เล่นทีเดียวเขาไม่มีท่าว่าจะเก่งเกรงหรือละอายต่อบาปเลยสักนิดดูเหมือนว่าคุณคงรู้แล้วนะว่าต้องทำหน้าที่อะไรเขาบอกอริชาเม้มปากถอยตัวไป1 ก้าวแสดงท่าทางรังเกียจเขาจนออกนอกหน้าคุณคงมีความสุขมากสินะกับการเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นพาริสหัวเราะเบาๆแน่นอนผมต้องการผู้หญิงส่วนคุณก็ต้องการเงินไม่ใช่เหรอหรือคิดจะเปลี่ยนใจเมื่อเห็นสภาพที่นี่อริชากัดปากตัวเองมองเขาอย่างชิงชังคุณก็รู้ว่าฉันไม่มีทางเลือกเขาหัวเราะก็ทำไมไม่ส่งพี่สะใภ้คุณมาล่ะท่าทางเขาจะเต็มใจมากกว่าคุณด้วยซ้ำของแบบนี้มันอยู่ที่ความสมัครใจฉันก็มาแล้วนี่คุณจะเอาอะไรอีกเขาเหยียดยิ้มแปลว่าคุณไม่เปลี่ยนใจแล้วให้คุณพาพี่สะใภ้ฉันมาทำทุเรศที่นี่นะเหรอคุณไม่คิดหรือว่าหลานฉันจะรู้สึกยังไงผมเสียเงินไปแล้วนะคุณนี่มันน่าเลือดเป็นบ้าเงินของผมเป็นแสนนะคุณไม่ใช่บาท2 บาทจะให้เที่ยวหวานโยนให้ใครเพื่อการกุศลงั้นเหรองั้นก็เชิญเสวยสุขกับเงินของคุณไปเถอะสักวันคนอย่างคุณจะต้องได้รับผลกรรมตามสนองจำไว้ทำไมผมจะต้องได้รับกรรมด้วยล่ะคุณชาตวัดตาค้อนทำอะไรก็รู้ตัวอยู่แล้วพริศหัวเราะออกมาผมว่าตอนนี้ผมควรทำในสิ่งที่ควรทำจะดีกว่าคุณว่าไหมพูดจบเขาก็สาวเท้าเข้ามาอริชาแทบถอยไม่ทันหญิงสาวหน้าขาวหันรีหันขวางหาคนช่วยฉันแต่ฉันยังไม่พร้อมคุณคงไม่คิดจะทำอะไรลงคอหรอกนะเขาหยุดเดินมองอริชาสายตาขำๆของแบบนี้ต้องอาศัยความพร้อมด้วยเหรออริชาทำตาโตแน่นอนฉันบังเอิญมีวันนั้นของเดือนน่ะหล่อนพูดเขาเลิกคิ้วทันทีว่าน่าเสียดายคำพูดของเขาทำให้อริชาแทบเป่าปากโล่งอกยังไงก็เอาตัวรอดไปก่อนวันนี้หล่อนรีบฉวยตะเกียงมาถือไว้งั้นฉันไปนอนเลยนะจะรีบนอนไปไหนล่ะคุณน่าจะทำความรู้จักกับผมก่อนดีไหมเขาว่าหล่อนรีบใส่หน้าดิกไม่ดีหรอกฉันง่วงแล้วอริชาแกล้งอ้าปากขาวคุณเองก็เหนื่อยมาทั้งวันควรไปอาบน้ำพักผ่อนซะหล่อนบอกเขาแล้วก็รีบแจ้นเข้าห้องปิดประตูลงกลอนแน่นหนาสักพักก็มีคนเคาะประตูเสียงหนักๆอริชาลุกพรวดลงจากเตียงมายืนเอาหน้าแนบกับประตูใครคะหล่อนถามผมเองอริชาเลิกตาโตจำเสียงพริตได้คุณต้องการอะไรอ้าวก็นั่นมันห้องผมนะคุณใส่กลอนทำไมผมจะเข้าไปยังไงอริชาตะลึงงันไปนึกขึ้นได้ว่านางพาหล่อนมาพักอยู่ในห้องเขาหญิงสาวหน้าแดงวาบแต่ฉันนอนห้องนี้แล้วนี่คุณก็ไปหาห้องอื่นนอนสิเอ๊ยังไงกันนี่คุณนี่มันห้องผมนะไม่ให้ผมนอนห้องตัวเองแล้วจะให้ผมไปนอนที่ไหนเขาทุบประตูเปิด
อลิชาใจเต้นโคมครามละล้าละลังไม่ทราบจะทำยังไงดีขืนเปิดออกไปเขาก็เข้ามานะสิแต่ถ้าไม่เปิดมีหวังเขาพังประตูเข้ามาแน่ๆอลิชานิ่งขึงยังทำอะไรไม่ถูกฟังผมอยู่หรือเปล่าอลิชาแหมเขาเรียกเสียเต็มยศเชียวเมื่อก่อนสมัยที่หล่อนพบเขาตอนสมัยยังเด็กอยู่ที่เขากับพี่ชายหล่อนจะแตกคอกันเรื่องผู้หญิงเขาเรียกอาริชาว่าน้องหน่อยทุกคำเขาเคยเป็นคนใจดีแต่ตอนนี้เขากลายเป็นฆาตกรไปแล้วแม้ว่าสมัยก่อนหล่อนจะพบเขาไม่กี่ครั้งแต่ผู้ชายหน้าคมเข้มอย่างเขาจะติดตาตึงใจเด็กสาวคนนี้ไปจนไม่รู้จักลืมเลยทีเดียว ตอนนั้นเขากับวรรณาสนิทกันถึงขั้นเป็นแฟนกัน ส่วนพี่ชายหล่อนก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับทั้งสองคนนั่น แต่ไม่ค่อยสนิทสนมกันนัก จนวันหนึ่งวรรณากับเลือกพี่ชายอริชาแทนที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ทำให้เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นจนมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมหลายคดี รวมถึงคดีพี่สาวเพื่อนอริชาที่เขาก่อกรรมทำเข็นเอาไว้ มันเหมือนเขาสั่งสมความแค้นไว้ รอการแก้แค้น แล้ววันหนึ่งการชำระแค้นก็มาถึง เขาคงตั้งใจจะทำกับอริชาอย่างสาสม ตอบแทนที่พี่ชายเคยหักหลังเขาแย่งคนรักเขาไป แม้ว่าคนที่เขาตั้งใจจะแก้แค้นคือวรรณาก็ตาม อริชาเขาเรียกเสียงดังจนอริชาสะดุ้งคะเปิดประตูฉันไม่เปิดผมพังนะอริชารีบเปิดทันทีพอประตูเปิดผางออกร่างสูงก็ก้าวสวบเข้ามาหญิงสาวยืนหน้าซีดมองด้วยสายตาตื่นตระหนกหัวใจตกไปกองอยู่แทบเท้าเขามองมาตาดุวับเรื่องมากจริงๆ เขาบ่นก่อนจะเดินอาดไปที่ประตูทำเอาอริชายืนอ้าปากค้างมองเขาอย่างงงไปเลยแสงไฟจากตะเกียงทำให้มองเห็นเขาไม่ถนัดนักเห็นเป็นเงาตะคุ่มเดินอาดไปทั่วห้องอริชามองตามตาโตแทบลืมหายใจพอเขาหยิบของเสร็จก็หันมาพูดว่าอย่าลืมดับตะเกียงล่ะ อยู่ที่นี่ต้องระวังเรื่องฟืนไฟ มันจะไหม้เอาง่ายๆพูดจบเขาก็เดินผ่านหล่อนออกไปทิ้งให้หล่อนยืนอ้าปากหวออยู่เลย แล้วหล่อนก็หน้าแดงเมื่อนึกว่าเขานึกจะมาก็มาบทจะไปก็ไปกับพายุพัดปล่อยให้หล่อนกลัวแทบตายบ้าชะมัดอลิชาคิดอย่างขวางนัก แต่อีกใจก็อดโล่งใจไม่ได้ที่เขาปล่อยให้หล่อนนอนคนเดียวทั้งที่เขามีสิทธิ์เรียกชำระหนี้ทันทีที่อาริชาเหยียบย่างขึ้นมาอยู่บนเกาะนี้วันนานอนไม่หลับพลิกตัวกระสับกระส่ายในใจร้อนรุ่มด้วยความริษยาเมื่อนึกว่าน้องสาวสามีจะใช้หนี้ภริษแทนตัวเอง ไปเรียบร้อยแล้ว เด็กบ้านั่นดันมายุ่งไม่เข้าเรื่องหนอยทำตัวเป็นคนดี ยอมเอาตัวเข้าแรกแทนพี่สะพ้ยทั้งที่ตนเองไม่ต้องการอะไรสักนิด วันนาคิดอย่างร้อนรุ่มด้วยไฟริษยา ทุกอย่างผิดแผนไปหมด เพราะนางตัวร้ายนั่นคนเดียว ทั้งที่ตนเองวางแผนเอาไว้แล้ว อยากจะหนีไปให้พ้นจากสภาพ ปากลำบนแบบนี้วันนาแน่ใจว่าภริษยังรักตนเองแต่ที่เขายังไม่ยอมแต่งงานก็เพราะรอตนเองอยู่ถึงภริษจะโกรธแต่วันนาแน่ใจว่าสามารถระบายความโกรธออกไปจากหัวใจชายหนุ่มได้วันนาไม่อยากอยู่กับอัชวินแล้วเบื่อที่จะต้องเลี้ยงดูลูกเบื่อความอัตคัดขัดสน อยากมีสามีรวยๆวันนาเชื่อว่าจะสามารถโน้มน้าวภริษกลับมารักตนเองได้ถ้าหล่อน
เอ่ยปากขอร้องเขาไม่ให้เขาอยู่ที่เกาะเขาอาจจะตามใจหล่อนแต่นางนั่นกลับทำพังหมดด้วยการทำตัวเป็นแม่พระเอาตัวเขาแลกแทนพี่สะใภ้วันนานี่โมโหอย่างบอกไม่ถูกนึกอยากแช่งให้มันตายไปเสียเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆอยากแสหาเรื่องนี้นักหมูเขาจะหามกลับเอาคานเข้ามาสอดคนโง่อย่างอัศวินน่ะเหรออ่านเกมไม่ออกหรอกดีแต่หึงไปเท่านั้นเองวันนาพลิกตัวไปมาจนคนข้างๆตื่นอัศวินปลือตาขึ้นมองหน้านิ้วคิ้วขมวดเป็นอะไรไปนอนไม่หลับเหรอวันนาตวาดตาค้อนในความมืดค่ะไม่มีอะไรแค่ห่วงนิดหน่อยนิดหน่อยชวินดึงร่างภรรยาเข้าไปกอดพลางถอนใจหนักๆขอบคุณมากนะไม่ใช่วันยายหน่อยคนเดียวหรอกผมก็ห่วงเหมือนกันป่านนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างคงถึงเกาะนั่นแล้วโอ๊ยจะเป็นยังไงแม่น้องสาวคุณก็ถึงสวรรค์จันฟ้าไปแล้วนะสิวันนาคิดอย่างขวางออกหงุดหงิดแทบจะสะกดใจเอาไว้ไม่อยู่จนต้องพูดกลบเกลื่อนออกไปว่าถึงแล้วล่ะค่ะป่านนี้น้องสาวคุณคงกลายเป็นเมียพริตไปแล้ววันนากระแทกตัวนั่งลงบนเก้าอี้อย่างหัวเสียจนพี่สาวต้องเหลือบตามองอย่างขวางหูขวางตาเป็นบ้าอะไรอีกวันนาค้อนพี่สาวถ้าบ้าได้วันคงบ้าไปแล้วไม่มานั่งอยู่นี่หรอกวันนากระแทกเสียงวิชนีถอนใจหนักๆมองน้องสาวอย่างอ่อนใจมาเสียดายตอนนี้มันไม่สายไปหน่อยเหรอเธอปล่อยเขาไปกี่ปีแล้วดันจะมานั่งหึงเอาป่านนี้ก็วันเพิ่งรู้ตัวเองนี่คะว่าต้องการอะไรแล้วไงมาคิดได้ก็สายเสียแล้วมันยังไม่สายสักหน่อยถ้าแม่นั่นไม่แสกเข้ามาหาเรื่องนาพูดอย่างโกรธวิชนีสายหน้าเขาพี่น้องกันเขาก็ต้องช่วยเหลือกันเป็นธรรมดาแต่วันไม่ต้องการนี่วันอุตส่าห์วางแผนทั้งหมดแทบตายมันชุบมือเปิบเสียฉิบพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกนะวันเด็กนั่นไม่ได้อยากไปสักหน่อยแล้วมันยุ่งอะไรด้วยล่ะใครเขาใช้เขาเห็นแก่หลานวิชนีแก้แทนอย่างอดที่จะใจยุติธรรมไม่ได้วันนาเบ้ปากอย่างมินเห็นแก่หลานจะมีผัวจนตัวสั่นใครเขาก็อยากเป็นเมียพริตทั้งนั้นฝั่งพูดเขาสิเรานี่มันพานไม่เข้าเรื่องจริงๆใครเขาจะอยากจะไปอยู่กับฆาตกรพริตไม่ใช่ฆาตกรวิชนีสายหน้าอีดหนาระอาใจถ้าแกตาบอดแบบนี้เมื่อ4-5 ปีก่อนฉันว่าไอ้เรื่องวุ่นวายแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแกว่าไหมวิชนีติงน้องสาวพี่นี่นะรู้จักเข้าข้างน้องบ้างไหมไม่ต้องเหยียบซ้ำกันด้วยก็มันจริงนี่นาแต่ก่อนเขาหลงแกหัวปักหัวปั๊มเป็นบ้าเป็นหลังแกกลับหนีไปกับคนอื่นมาทีนี้จะมาเรียกร้องเขาคืนทั้งที่แกมีลูกมีผัวแล้วนะมันไม่บ้าไปหน่อยเหรอแกจะให้ฉันเรียกว่าอะไรก็ตอนนั้นวันตาบอดวันนาเถียงข้างๆคูๆพี่นีช่วยวันคิดหน่อยสิคะจะทำยังไงแกอย่าบอกนะว่าแกจะปีนต้นงิ้วน่ะวิชนีพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมแหมฟังเข้าวันธนาค้อนพี่สาวพูดให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอคะก็แกคิดแบบนั้นแล้วแกจะให้ฉันพูดยังไงนึกถึงลูกบ้างสิพ่อมันก็มีดีเจริญจริงๆมันผลผลิตของแกนะเยาวันไม่ใช่วิชนีอยากจะด่าน้องก็อดนึกถึงหลานไม่ได้วันนาทำหน้าขัดใจตกลงไม่ช่วยใช่ไหมฉันช่วยแกก็เท่ากับยื่นมือเข้าไปแหย่ลงไปในนรกนะสิวิชนีลุกพรวดอย่างงอนๆได้ไม่ช่วยวันช่วยตัวเองก็ได้วิชนีสายหัวไปมานี่แกไม่มีทางเลือกแล้วล่ะบอกแล้วไงว่าตอนนั้นวันตาบอดความหลงมันบังตาทำไมวันจะไม่มีทางเลือกมันช่วยไม่ได้นี่ถ้าวันเบื่อมันก็เบื่อ
แล้วแกจะทำยังไงอย่าบอกนะว่าแกจะตามไปที่เกาะนั่นวิชนีทำเสียงเหมือนไม่อยากเชื่อก็ไม่แน่นะพี่วันไม่ยอมให้ใครมาแย่งของวันไปง่ายๆหรอกเขาก็แค่ใช้หนี้ไม่ใช่เหรอแกจะไปร้อนตัวทำไมถ้าเขาคิดจริงจังกับใครเขาคงแต่งงานกันไปแล้วไม่รอมาถึงยายหน่อยหรอกว่าได้เหรอยายหน่อยมันสวยออกขนาดนั้นพี่นีก็เห็น วิชนีสายหัวไปมาอย่างไม่เห็นด้วยนะกับความคิดของน้องสาวแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดียังไงน้องตนก็ต้องดีกว่าคนอื่นอยู่แล้ววิชนีคิดอย่างหนักใจจบบทที่2อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บัวรินด้วยนะคะ